อย่าเลยเข้านี่แม่จะเลี้ยงได้อย่าเลยเข้านี่แม่เป็นความภูมิใจของเราที่ละครชาตรีแห่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นในรูปแบบของเราอะคือเป็นรูปแบบที่ทันสมัยแล้วก็สนุกสนานทุกแท้แต่ว่าเราอะจะเห็นอะไรเราก็สามารถเอามาเล่นได้เอามาเข้าโค้งเรื่องได้ชาวบ้านนับถือพุทธศาสนานำเอาชาดกในพุทธศาสนามาเล่นเป็นละครนะสุวรรณสังชาดกนะสังสินชัยชาดกหรือเรื่องเงาะป่าหรือว่าสุวรรณสังมันก็แตกลูกเอาไปเป็นเท้ากำกาดำมากลายลูกมาเป็นสังทองเรื่องเสือโคก็กลายลูกมาเป็นคาวีต่างๆเหล่านี้ชาวบ้านทั่วไปที่นับถือพุทธก็เอาชาดกทางพุทธศาสนานี่แหละมาเล่นลักษณะโครงสร้างชาดกมันก็พัฒนารูปมาเป็นละครหนึ่งพระเอกต้องเป็นลูกกษัตริย์พัดภาคจากบ้านเมืองเพื่อจะบำเพ็ญตนเป็นโพธิสัตว์พัดภาคจากบ้านเมืองเสร็จปุ๊บก็จะไปเรียนวิชากับฤาษีเรียนวิชากับฤาษีเสร็จปุ๊บก็จะไปฆ่ายักษ์เสร็จปุ๊บก็จะได้นางเสร็จปุ๊บก็กลับคืนครองสู่บ้านเมืองอย่างมีความสุขเรื่องที่เราพูดถึงเรียกว่าเรื่องจักรวงถ้าเพชรบุรีเขาจะเรียกนารีสีใสละครจักรวงศ์นะจะเขาเรียกนารีสีใสก็จะมีนางกระแหล่งเช่นสะระแหน่กระแตวับตุ๊กตุ๋ยแต่ละเรื่องเกาะแก้วก็มีตุ๊กตุ๋ยมันก็โลดโผนตื่นเต้นไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็กระแตวับก็โลดโผนไปอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นนางกระแหล่งที่ออกมาตลกเองร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยละครชาตรีก็พัฒนารูปมาจากละครนอกที่ครูเล่าก็เอาเรื่องของละครนอกเหล่านี้มาเล่นเป็นละครก็เล่นสังทองเล่นมณีพิชัยเล่นโม่งป่าเล่นสโนน้อยเรือนงามเล่นพิกุลทองเดิมเนี่ยหนังสือวรรณกรรมเหล่านี้มันต้องคัดลอกกันใช่ไหมสมัยรัชกาลที่4เกิดมีการพิมพ์หนังสือเกิดขึ้นใช่ไหมหมอบัตรเลหรือโรงพิมพ์หมอก็พิมพ์หนังสือวรรณกรรมเกิดขึ้นเช่น3ก๊กพระอภัยมณียังไม่พอในสมัยการที่5นี่ก็เกิดมีโรงพิมพ์เกิดขึ้นเรียกว่าโรงพิมพ์วัดเกราะนะหรือโรงพิมพ์ราชเจริญก็พิมพ์วรรณกรรมพื้นบ้านต่างๆออกขายเล่มละ50 สตังค์การพิมพ์วรรณกรรมพื้นบ้านออกขายเหล่านี้ก็กลายเป็นโอกาสให้กลุ่มละครชาตรีเนี่ยนำเอาวรรณกรรมโรงพิมพ์วัดเกราะเนี่ยมาเล่นเป็นละครส่วนมากที่จะขอคือแก้วหน้าม้าถวายลูกถ้าเล่นสาลีสีใสก็แหวกแนวเล่นแต่ถ้าเล่นพระอภัยขุนแผนอะไรเงี้ยอยู่ในกรอบมันแหวกไม่ได้มันต้องอยู่ในกรอบเลยมันตรงริ้วๆไปสมัยก่อนละครนอกก็จะมีคนบอกบทติดมาจนถึงทุกวันนี้คือคนที่เขียนบทละครเป็นตั้งแต่อายุ25แม่เริ่มบอกบทเลยคืออ่านแล้วมันก็จำได้ไงว่าตอนนี้แต่เราจำเป็นตอนของละครนะไม่ใช่หมดนะเราก็อ่านตอนนะอ๋อได้อะไรประมาณเนี้ยพอเวลาเราอ่านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บหลังจากนั้นพอเราไปเล่นละครนะทีนี้เราไม่ได้ดูบทอ่ะมันไปเลยอ่ะมันไปเองอ่ะแล้วถูกตามเด็กทุกสิ่งไปคนบทบอกแบบไหนคนร้องเขาจะรู้ทันทีถ้าเราบอกธรรมดาเขาก็จะร้องธรรมดาเขาจะร้องเพลงอะไรไปก็ได้
จะร้องเพลงไปหรือร้องเพลงตั้ง เราก็บอกธรรมดาเมื่อนั้นพระอภัยพรหมเมธเขตาเขาจะร้องธรรมดา แต่ถ้าโกรธนะเช่นว่าถ้าโกรธนางลำพึงถึงจะไปไม่ไกลนัก เขาก็จะร้องเลยนางลำพึงถึงจะไปไม่ไกลนัก เขาจะร้องเพลงโทน ถ้าโอ้โอ้พระลมโพธิ์ทองของน้องเขาก็จะขึ้นเลย โอ้พระลมโพธิ์ทองของน้องไม่รู้เลยพามาไปจากที่น่ะนะนี่โอชาตรีร้องโกรธชาตรีบทตั้งชาตรี นเรนเป็นแก้วก็แคล้วค่ะ นาลีนะปิ่นแก้วพี่แก้ว มันไม่มีโดเลมีฝาไม่มีพวกเราอะคือเป็นการที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นเกิดขึ้นมาเองอะไม่ใช่เพราะแม่บอกว่าเมื่อนั้นเนี่ยพอเมื่อนั้นนะพระอภัยทรงเดชพระเชษฐาเขาก็จะรู้ไงพอตรงบทปั๊บลูกผู้ก็จะรู้คำที่สองต่อเขาก็จะรู้อีกมันเหมือนมันจะบอกว่าหัดหมาก็มันก็ใช่ แต่ว่ามันไม่มีอะไรอะมันไม่มีหลักเกณฑ์นะมันเป็นจำทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยมันเป็นถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะรู้กัน แต่คนบอกบทจะต้องบอกให้ช่องเขาจะมีช่องฝ่ายให้บอก แต่ถ้าหากเราบอกหลุดปุ๊บละครยุ่งเลย ไม่รู้ว่าร้องอะไรไง ทุกอย่างอยู่กับคนบอกบทแม้จะให้เลือกให้ไม่ถูกเขาพูดไม่ถูกเราก็บอกบทไม่ได้นะเขาประวัติให้ลงปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เราจะบอกทันทีเลย แต่ถ้าเขาประวัติไม่ลง เราก็ไม่รู้จะร้องเราก็บอกบทไม่ถูกมันอยู่ที่เขาพูดด้วยละครชาตรีมันมีเคสเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูจะไปแล้วไม่ใช่กูจะไปหน้าต้องถามบางทีเงยหน้าถามจะไปหน้า เราต้องพลิกบทให้มันขำให้มันดีบทเป็นยังไงก็ได้เล่นเรื่องอะไรก็ได้ เราเล่นได้ทุกเรื่องคือเราด้นได้แต่ว่าถ้าคนด้นไม่ได้นะมันก็ไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยเป็นรูปแบบของละครชาตรีของเราเนี่ยเขาเรียกว่าดูตลาดเหมือนตลาดว่าคนมันชอบอะไร แล้ววัยรุ่นสมัยนี้ชอบอะไร ถ้ามันชอบเพลง เราก็ต้องมีการร้องเพลงอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างให้มันสนุก คือลูกทุ่งหรือเนี่ยจะเป็นการเล่นตลก หรือการเล่นที่นอกเรื่องเพื่อจะปรับให้มันทันสมัยมากขึ้น มันเป็นการปรับตัวมันเป็นการปรับตัวของกลุ่มละครชาตรีนะเพื่อจะให้มันอยู่ได้ในสังคมปัจจุบันสองให้มันร่วมสมัยแต่โครงเรื่องหรือวิธีการดำเนินเรื่องก็ยังคงสืบทอดแบบเดิมไว้อยู่ไอ้การผสมผสานในการร้องตลกร้องลูกทุ่งเนี่ยเป็นการสร้างใหม่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเป็นการเล่นตลกเล่นเพื่อเสริมให้บรรยากาศมันสนุกมากยิ่งขึ้นเพื่อเอาร่วมสมัยกับคนรุ่นใหม่ ทำยังไงอยู่เนี่ยทำยังไงดีทำยังไงดีหมดเวลาครับ